โอ้เสียดายครับเมื่อกี้นี่ไก่คันแป๊บเดียวไก่ป่าเขามาเลยพอดีหมาจอกมันวิ่งมานะครับผมนั่งซุ่มอยู่ผมก็เลยลุกขึ้นเดินมาดูไก่เลยกลัวหมาจอกมันมากัดไก่นะครับมันวิ่งมาตามทางนี่ผมนั่งซุ่มอยู่ตรงนี้นี่นั่งซุ่มอยู่ข้างหลังหมาจอกมันวิ่งมาตรงนี้นะครับตัวหนึ่งตัวใหญ่เลยครับหางยาวเลยหมาจอกเสียดายครับเดี๋ยวค่อยมาแก้มือใหม่วันหลังเจ้าขันเงินนะครับดีครับหมาจอกไม่มากัดไก่เจอบ่อยแล้วครับหมาจอกนี่อยู่แถวนี้เลย